อ
คะตอนนี้เราถึงน้ำตกแพรกตะเคอแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันออดคะเนินนี้เขาเรียกเนินอะไรคะพี่ ดูในกล้องเหมือนไม่ชันนะใช่มาแล้วต้องไปให้ถึงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงเหวใหญ่มากได้ยินไหมทุกคนลำธารอยู่ข้างล่างเลยเดินขึ้นลงเยอะประมาณ3-4 ลูกโอ้ยไม่ไหวจะเคลียร์แล้วทุกอย่างเหวเลยด้านซ้ายไปต่อเอาเดี๋ยวแล้วตักน้ำหลวงเขาก็มาตักที่นี่แหละไปให้ในหลวงรัชกาลที่ 9ตกแพรกตะเคอค่ะนี่นะคะจุดเนี่ยเซเว่นอยู่ตรงไหนข้างบนมีเซเว่นนะคะมีน้ำดื่มขายด้วยน้ำแร่ธรรมชาติอีกแล้วเหรอนี่สาขาไหนพี่โอ้เซเว่น5 กิโลไปเล่นน้ำกลับมาไม่ได้เหงื่อ